ไทยนัดทานข้าวกับสิริโสภาแต่ผู้กำกับนัดทานข้าวกับไทยหมวดเชนกับดาบดำรงจะปรึกษาบางเรื่องด้วยไทยจึงเลื่อนนัดกับสิริโสภาเป็นดินเนอร์กันคืนนี้แทนสิริโสภาบอกว่าไปดินเนอร์ก็ดีตนจะได้ไปสปาก่อนแต่ที่แท้เธอนัดกับกายหนุ่มตีไฮโซไปทานข้าวกลางวันด้วยกันบังเอิญจริงๆที่ผู้กำกับพาไปโรงแรมเดียวกับที่กายพาสิริโสภาไปแต่กายไปห้องอาหารจีนขณะที่ผู้กำกับพาพวกไทยไปทานบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นไทยเห็นสิริโสภาควงคู่สวีทหวานมากับกายก็อึ้งใจร้อนเผาแต่ตามไปดูไม่ได้เพราะต้องไปคุยงานกับผู้กำกับคืนนี้พอไปรับสิริโสภาไปดินเนอร์เขาจึงพาไปที่โรงแรมนั่นสิริโสภาถามว่าทำไมพามาที่นี่ไทยถามว่าทำไมหรือที่นี่อาหารไม่อร่อยสิริโสภาทำหน้าตายบอกว่าตนไม่เคยมานึกว่าเขาจะพาไปที่พฤกษานนท์เสียอีกไทยพาไปที่ห้องอาหารจีนบอกให้เธอสั่งอาหารเลยสิริโสภาทำหน้าซื่อตาใสว่าให้เขาสั่งดีกว่าตนก็ไม่รู้ว่าที่นี่มีอะไรอร่อยและเมื่อตอนกลางวันคุณสั่งอะไรล่ะครับไทยจ้องหน้าถามสิริโสภาตะลึงอึ้งที่ถูกจับได้เลยกลายเป็นดินเนอร์ที่เครียดและจากกันด้วยความแตกหักคืนนี้ทับขับรถกลับบ้านถูกชาย2 คนขี่รถซ้อนมอเตอร์ไซค์ตามไปจนถึงซอยเข้าบ้านซึ่งเป็นทางค่อนข้างเปลี่ยวจู่ๆมอเตอร์ไซค์คันนั้นก็ขับแซงแล้วเบี่ยงหลบกระทันหันเฮ้ยทับตกใจรีบเบรกรถทับไม่ได้ชนแต่มอเตอร์ไซค์ก็ล้มทับรีบลงไปดูถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าถูกคนขับลุกขึ้นมาตะคอกว่าขับรถประสาอะไรทับขอโทษบอกว่าเขาเบี่ยงเข้าเลนมากระทันหันและตนก็ไม่ได้ชนทั้งคนขี่มอเตอร์ไซค์และคนขับหาเรื่องกระทั่งจะรุมกันเข้าทำร้ายแต่ทำอะไรทับไม่ได้ก็ชักมีดออกมาถูกทับเตะมีดกระเด็นอีกคนก็ชักปืนออกมาทันใดนั้นไฟรถเก๋งส่องเข้ามาสว่างจ้ามันตะโกนบอกกันแล้วขึ้นมอเตอร์ไซค์หนีไปอย่างเร็วไทยนั่นเองเขารีบลงมาถามทับว่าพวกดักปล้นเหรอทับบอกว่าไม่ใช่แค่พวกหัวร้อนบอกว่าช่างเถอะแต่ไทยก็มองตามรถมอเตอร์ไซค์ไปอย่างสงสัยที่แท้มันเป็นลูกน้องเสียนบเมื่อเสียเห็นสภาพมันก็รู้ทันทีว่าทำงานไม่สำเร็จทั้งสองบอกว่าพวกตนเล่นงานหนักเหมือนกันแต่ฝ่ายนั้นมีฝีมือและเสียก็สั่งว่าห้ามให้มันตายไม่อย่างนั้นตนก็ยิงกระบาลมันไปแล้วไอ้โง่อยู่ๆมึงไปยิงมันตำรวจก็ต้องสาวมาถึงกูยังไม่อยากมีปัญหาเอาแค่สั่งสอนก็พอวันพระไม่ได้มีหนเดียวเสียอาฆาตทับกลับถึงคฤหาสน์ก็ถูกมนทิรารีเข้ามาขอคุยส่วนตัวด้วยสีหน้าตึงเครียดไม่แม้แต่จะทักทายทายที่ยิ้มให้ทายยิ้มเก้อถามดวงใจว่ามนทิราเป็นอะไรไม่เคยเห็นท่าทางใจร้อนแบบนี้คงตกใจเรื่องคุณทัพจะแต่งงานมั้งคะป้าเองก็ไม่ดีหลุดปากพูดออกไปก่อนน่าจะรอให้คุณทัพเป็นคนบอกเองผู้หญิงเนี่ยดูยากเกือบทุกคนเลยนะครับบางทีสิ่งที่เราเห็นอาจไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้ไทยพึมพำหน้าครึ้มเดินเข้าตึกไปเงียบๆดวงใจมองตามอย่างแปลกใจทับกับมนทิราไปนั่งคุยกันที่ห้องนั่งเล่นสีหน้าท่าทางเอาเรื่องของเธอทำให้บรรยากาศตึงเครียดและยิ่งตึงเครียดเมื่อเธอถามว่าฉันขอถามตรงๆนะคะทำไมคุณถึงคิดจะแต่งงานกับเฟื่องระดาเห็นทับนิ่งอึ้งก็พูดต่อคุณพลาดใช่ไหมคะฉันรู้ว่าคนอย่างคุณคงไม่คิดที่จะแต่งงานกับเด็กคนนั้นแน่ๆถ้าคุณพลาดจริงๆไม่ต้องห่วงนะคะฉันจะช่วยหาทางออกให้มนทิรามองหน้าเร่งให้ทับตอบแต่พอทับบอกว่าตนเป็นคนที่จะแต่งงานกับเฟื่องระดาเองเธอถึงกับชะงักอึ้งถามเสียงปราว่าคุณรักเด็กคนนั้นเหรอผมไม่ได้รักเฟื่องระดาแต่ผมมีเหตุผลส่วนตัวที่คงจะบอกไม่ได้มนทิราอึ้งไปอีกเมื่อเห็นว่าทับไม่พูดต่อก็ฝืนยิ้มขอโทษที่เข้าใจผิดเลยเดือดร้อนแทนเพราะเป็นห่วงเขาทับขอบคุณเหมือนจะให้จบเรื่องมนทิราเอ่ยเสียงอ่อนโยนเหมือนรักและผูกพันกับลูกแก้วมากถ้าคุณแต่งงานแล้วมนยังมาดูแลลูกแก้วได้เหมือนเดิมใช่ไหมคะแน่นอนครับเธอรีบขอบคุณเขาผมต่างหากที่ต้องเป็นฝ่ายขอบคุณคุณมนจริงๆที่ดีกับลูกแก้วและก็ผมมาตลอดและมนจะเป็นแบบนี้ตลอดไปค่ะถึงแม้ว่าคุณจะแต่งงานไปกับเด็กคนนั้นก็ตามพูดแล้วมองเขาอย่างเปิดเผยความในใจเต็มที่ทับได้แต่มองด้วยความสงสารและไม่สบายใจแต่พอกลับถึงคอนโดมนทิราก็สติแตกคว้างกระเป๋าถือและขยี้หัวตะโกนบ้าที่สุดฉันอุตส่าห์ยอมเสียเวลาไปดูนางเด็กลูกแก้วอยู่ตั้งนาน2 นานทำทุกอย่างกับแม่แท้ๆเพื่อจะให้ทับเห็นความดีของฉันแล้วอยู่ๆนางเด็กเฟื่องฤดาก็มาคว้าทับไปกินหน้าตาเฉยฉันไม่ยอมแพ้แกง่ายๆหรอกนางเฟื่องฤดาสีหน้าแววตาของมนทิราเต็มไปด้วยความเจ็บใจและแค้น
ฝ่ายการดาเพื่อนรักของเฟื่องระดาเมื่อรู้ว่าระดาจะแต่งงานกับทัพก็พูดอย่างคาดไม่ถึงว่าไม่คิดเลยว่าทัพที่เป็นผู้ใหญ่น่านับถือจะเป็นพวกเท่าหัวงูยุเพื่อนว่าถ้าไม่อยากแต่งก็หนีไปอยู่เมืองนอกกับพี่วินก็ได้บอกว่าพี่วินเป็นห่วงเธอมากแต่ก็เกรงใจไม่กล้าโทรหาเพราะเฟื่องระดาต้องออกมาทำงานการดาพยายามพูดถึงความรู้สึกของพี่วินที่มีต่อเธอแต่เฟื่องระดาบอกว่าอย่าบอกพี่วินเรื่องตนจะแต่งงานอย่าให้พี่วินเสียการเรียนเพราะตนเขากำลังมีอนาคตที่สดใสและตนก็ไม่ดีพอสำหรับเขาการดาถามว่าแล้วแกจะแต่งเมื่อไหร่เฟื่องระดาบอกว่าตนก็ไม่รู้คาดว่าคงอีกไม่กี่วันนี้แหละเพราะน้าสร้อยให้ลาออกจากงานแล้วเปรยว่าพี่สนเคยบอกว่าฉันคงทำบุญร่วมกับนายทัพมาแต่ฉันคิดว่าน่าจะเป็นกรรมมากกว่าแล้วฉันก็ขอชดใช้กรรมชาตินี้ให้หมดแกพูดน่ากลัวจังแกคิดจะทำอะไรหรือเปล่าการดามองหน้าเพื่อนอย่างไม่สบายใจคืนนี้สร้อยสนมาเคาะประตูห้องเฟื่องระดาเห็นน้องเก็บของบางส่วนแล้วถามว่าจะเอาแบบนี้เหรอเฟื่องระดาถามว่าตนยังมีทางเลือกได้ด้วยเหรอสร้อยสนที่รู้ความจริงเรื่องการแต่งงานครั้งนี้จากแม่แล้วแต่แม่กำชับไม่ให้เล่าให้เฟื่องระดาฟังจึงถามเลี่ยงๆว่าถ้าทัพไม่อยากแต่งงานเธอก็ไม่ต้องแต่งใช่ไหมเฟื่องระดาถามว่าเป็นไปได้ยังไงในเมื่อเขายื่นข้อเสนอมาเองระดายังไม่ต้องคิดมากนะเก็บของให้เสร็จแล้วก็รีบนอนพักผ่อนพี่กลับห้องก่อนนะพอสร้อยสนออกไปก็เจอสร้อยทองมาดักถามว่าเข้าไปคุยอะไรกับเฟื่องระดากระหนาบว่ารับปากตนแล้วว่าจะไม่พูดให้เฟื่องระดาฟังอย่าทำให้ผิดหวังสร้อยสนรับปากว่าตนไม่ทำให้แม่ผิดหวังหรอกแต่แม่ทำให้ตนผิดหวังตลอดพอแยกกันแล้วก็ฉุกคิดได้ว่าแม่ห้ามบอกแค่ระดานี่รุ่งขึ้นสร้อยสนไปดักพบทัพที่หน้าโรงแรมขอโทษแทนแม่ที่ทำแบบนี้ให้ทัพเป็นคนบอกเฟื่องระดาดีไหมเพราะตนรับปากแม่ไว้แล้วว่าจะไม่บอกเฟื่องระดาทัพบอกว่าปล่อยให้เฟื่องระดาเข้าใจแบบนั้นดีแล้วเพราะคนอย่างเฟื่องระดาถ้ารู้ว่าตนทำทุกอย่างเพื่อช่วยเขาเขาก็จะไม่ยอมอยู่ดีเพราะความทิฐิบอกสร้อยสนว่าให้ผมเป็นคนเลวในสายตาของเขาดีกว่าให้เขาตกอยู่ในเงื้อมมือของคนเลวไม่ต้องห่วงผมหรอกครับผมมีวิธีที่จะรับมือกับเด็กดื้ออย่างเฟื่องระดาอยู่แล้วไทยจับได้ว่าสิริโสภาคบซ้อนแอบคบกับกายเขาผิดหวังมากวันนี้แวะไปที่โรงแรมพฤกษานนท์เพราะอยากคุยกับสร้อยสนพอเจอกันก็ทักว่าท่าทางเธอไม่ค่อยดีมีเรื่องอะไรไหมสร้อยสนอึกอักถ้าคิดว่าผมเป็นเพื่อนที่ไว้ใจได้ก็พูดมาเถอะครับอย่าเก็บเอาไว้คนเดียวเลยอึดอัดนะทั้งสองจึงไปนั่งคุยกันที่ร้านกาแฟเล็กๆเงียบๆสร้อยสนเล่าเรื่องเฟื่องระดาให้ฟังทำตามที่พี่ทัพบอกนะครับคนอย่างพี่ทัพต้องคิดดีแล้วจึงตัดสินใจทำผมรู้จักนิสัยเขาดีคุณสนอย่ากังวลไปเลยสร้อยสนถามว่าเขาเห็นด้วยกับทัพเหรอแต่ถ้าเฟื่องระดาโกรธแค้นแบบนี้ทัพอาจลำบากไทยพูดยิ้มว่าถ้าเขาลำบากเพราะใจเขาต้องการเองก็ปล่อยเขาเถอะครับสร้อยสนถามว่าหมวดหมายความว่ายังไงอีกหน่อยคุณสนก็จะเข้าใจเองไทยตอบแล้วก้มหน้าคนกาแฟสร้อยสนถามว่าดูเหมือนหมวดไม่ค่อยสบายใจมีเรื่องอะไรหรือเปล่าไทยเงยหน้ามองล้อๆคุณน่าจะเป็นตำรวจมากกว่าผมนะช่างสังเกตจังระหว่างที่ไทยอยู่กับสร้อยสนนั้นสิริโสภาโทรเข้ามือถือเขาถึง2 ครั้งแต่ไทยก็กดตัดสายทั้ง2 ครั้งยังความสนใจแก่สร้อยสนมากแต่ไทยชวนเล่นทายคำกวนๆกันทั้งที่น่าเครียดเพราะความขี้เล่นที่เคยเล่นทายปัญหากวนๆกันมาก่อนสร้อยสนติงว่าเล่นทายกันเฉยๆคงไม่สนุกไทยเลยเสนอว่าใครแพ้ต้องเลี้ยง1 มื้อเมื่อตกลงกันแล้วสร้อยสนเป็นคนทายแต่เพราะไทยจับทางได้แล้วจึงทายถูกทุกปัญหาจนสร้อยสนทึ่งถามว่าไปฝึกที่ไหนมาถึงตอบได้หมดเลยตกกลางคืนไทยพาสร้อยสนไปกินก๋วยเตี๋ยวริมทางเจ้าอร่อยแต่เผ็ดจนน้ำตาไหลสร้อยสนบอกว่าเผ็ดจริงๆแต่ก็อร่อยมากอร่อยอย่างที่ไม่เคยกินมาก่อนเลยวันหลังจะแวะมากินอีกถ้าจะมาเมื่อไหร่บอกนะครับผมจะมาทานด้วยไทยรีบอาสาสร้อยสนมองหน้าเขาอย่างค้นหาแต่ไทยก้มหน้าทานก๋วยเตี๋ยวต่ออย่างไม่มีความหมายอะไรเป็นพิเศษเธอจึงก้มหน้าทานปกติแต่ใจไม่ปกติคืนนี้เองทัพเรียบเคียงถามลูกแก้วเรื่องครูระดาพอลูกแก้วบอกว่ารักพี่ระดามากเลยถามว่าถ้าพี่ระดาจะย้ายมาอยู่กับเราที่นี่ลูกแก้วจะว่ายังไงลูกแก้วดีใจมากถามว่าจริงเหรอเมื่อไหร่พอทัพบอกว่าพรุ่งนี้ก็ร้องชัยโยกระโดดกอดพ่อและหอมแก้มซ้ายขวารัวๆอย่างดีใจสุดๆรุ่งขึ้นก่อนที่ทัพจะมารับระดาสร้อยทองกระซิบกำชับว่าอย่าลืมมีโอกาสเมื่อไหร่กอบโกยเอาไว้เยอะๆแล้วเอามาฝากน้าไว้ก็ได้ผิดกับสร้อยสนที่บอกน้องว่ามีปัญหาอะไรให้นึกถึงพี่เป็นคนแรก
ทัพมารับเฟื่องระดาขณะนั่งรถไปด้วยกันเขาพยายามชวนคุยให้บรรยากาศผ่อนคลายถามว่ามีอะไรจะถามตนไหมเฟื่องระดาบอกว่าทำไมต้องถามในเมื่อตนรู้หมดทุกอย่างแล้วแต่ถ้าจะให้ถามก็ถามว่าตนต้องอยู่บ้านเขากี่ปีถึงจะใช้หนี้5 ล้านหมดทัพจึงรู้ว่าเฟื่องระดาเชื่อว่าเขาอยากได้ตัวเธอมาใช้หนี้จริงๆแต่ตอบยั่วว่ามันขึ้นอยู่กับความพอใจมั้งเฟื่องระดาฟังแล้วเม้มปากอย่างเจ็บใจคิดในใจว่าในที่สุดคุณก็แสดงท่าแท้ออกมาจนได้ฉันจะทำให้คุณพอใจจนแทบจะกระอักออกมาเป็นเลือดเลยคุณทัพฝ่ายทัพแอบมองสีหน้าเฟื่องระดาพึมพำขำๆแกมเอ็นดูเด็กเนาะเด็กถึงจะเสแสร้งแกล้งทำยังไงก็อดแสดงความรู้สึกจริงๆออกมาไม่ได้ดวงใจสากับเปียกช่วยกันจัดเตรียมอาหารอย่างตื่นเต้นแกมแปลกใจที่ทัพเลือกเฟื่องระดาทั้งที่มนทิราสนิทสนมและคลุกคลีใกล้ชิดกับลูกแก้วและตัวเขาตลอดมานับแต่สราวันจากไปแต่ดวงใจก็ปรามทั้งสองว่าถึงคุณครูระดาจะเป็นเด็กแต่เมื่อแต่งงานกับคุณทัพแล้วก็เท่ากับมาเป็นนายผู้หญิงของบ้านนี้ทุกคนต้องให้ความเกรงใจและห้ามนินทากันอีกเข้าใจไหมสากับเปียกรับปากแล้วออกไปเตรียมรับทัพที่ไปรับเฟื่องระดามาพอมาถึงเฟื่องระดาไหว้ดวงใจแล้วหันไปไหว้สากับเปียกทั้งสองตกใจสาบอกว่าไม่ต้องไหว้คุณครูมาเป็นภรรยาของคุณทัพเป็นนายผู้หญิงของบ้านนี้แล้วเมื่อเปียกยกกระเป๋าของเฟื่องระดาซึ่งมีเพียงใบเดียวขึ้นไปแล้วดวงใจถามทัพว่าอาหารพร้อมแล้วจะให้ตั้งโต๊ะเลยไหมทัพถามเฟื่องระดาว่าหิวหรือยังพอเธอบอกว่ายังเขาให้รอทานพร้อมลูกแก้วก็แล้วกันเดี๋ยวคงกลับจากโรงเรียนวันนี้มนทิลาอาสาไปรับให้จะได้ทานข้าวพร้อมกันได้ค่ะเฟื่องระดาตอบหน้านิ่งทัพหันมองดวงใจว่าผมขอคุยธุระเรื่องงานหน่อยฝากป้าช่วยพาเฟื่องระดาไปที่ห้องด้วยนะครับดวงใจพาเฟื่องระดาขึ้นไปที่ห้องนอนของทัพซึ่งอยู่ติดกับห้องทำงานแนะนำอย่างละเอียดคุณทัพมีห้องทำงาน2 ห้องค่ะข้างล่างห้องหนึ่งส่วนห้องนี้เดิมทีไม่มีประตูนั่นหรอกค่ะแต่คุณทัพบางทีขึ้นมาก็ยังเอางานมาทำต่อเลยเกรงใจคุณวันป้าหมายถึงคุณแม่ของคุณหนูลูกแก้วนะคะคุณทัพก็เลยให้กั้นห้องแล้วไปทำงานที่ห้องนั้นเสร็จแล้วถึงได้กลับมานอนห้องนี้คุณทัพไม่ได้สั่งให้ป้าเปลี่ยนแปลงอะไรในห้องแต่ถ้าคุณครูระดาอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็บอกได้นะคะป้าจะจัดการให้เฟื่องระดาบอกว่าตนไม่อยากได้อะไรดวงใจจึงขอตัวไปเมื่อดวงใจออกไปแล้วเฟื่องระดาเปิดประตูเข้าไปในห้องทำงานเล็กๆของทัพในห้องทำงานมีโต๊ะทำงานปกติแต่มีโซฟาเล็กๆขนาดนอนได้คนเดียวอยู่ในห้องเฟื่องระดาเดินไปที่โต๊ะทำงานเห็นรูปสราวัณกอดกับลูกแก้วยิ้มสดใสเฟื่องระดามองสราวัณยิ้มอย่างเป็นมิตรอ่อนโยนระดาจะช่วยดูแลลูกแก้วให้นะคะคุณสราวัณไม่ต้องเป็นห่วงสราวัณในรูปเหมือนมองเฟื่องระดาและยิ้มตอบ